The Quiet Professionals ความสามารถพิเศษศักยภาพความรวดเร็วเฉพาะผู้เชี่ยวชาญ U.S. Army Special Operations Soldiers 3rd Battalion 7 Special Forces Group Airborne หน่วยปฏิบัติการพิเศษกองทัพบกสหรัฐกองพันที่ 3 กรมรบพิเศษที่ 7 ส่งทางอากาศดำเนินปฏิบัติการในระหว่างการฝึก Integrated Training Exercise 3 to 19 การปฏิบัติงานให้สอดคล้องกันตามลำดับสายการบังคับบัญชาแบบคู่ขนานของกองกำลังเฉพาะกิจสะเทินน้ำสะเทินบกณศูนย์สู้รบทางอากาศพื้นดินนาวิกโยธิน Marine Corps Air Ground Combat Center 29 Palms California ในระหว่างเดือนเมษายนและพฤษภาคม 2019 หัวใจหลักการฝึกอบรมที่เป็นการเตรียม Green Beret เพื่อสนธิและดำเนินการหน่วยรบตามแบบ Conventional Forces ในสภาพแวดล้อมที่เข้มงวดห่างไกลสภาพแวดล้อมที่การเข้าถึงน้ำสะอาดไฟฟ้าและสถานพยาบาลประจำที่หรือเคลื่อนที่ถูกลดระดับหรือปฏิเสธอย่างมีนัยสำคัญและทรัพยากรการรักษาและบุคลากรทางการแพทย์ไม่พร้อมหรือจำกัดเป็นระยะเวลานานในฐานะผู้บังคับหน่วยชุดรบพิเศษหน่วยแยกทางยุทธการ Alpha ODA 7326 Operational Detachment Alpha ดังนั้นสิ่งที่ฉันชอบเกี่ยวกับพื้นที่ฝึกที่นี่คือช่วยให้เราสามารถใช้แพลตฟอร์มเดียวกันกับที่เราจะใช้ในอัฟกานิสถานในการเคลื่อนย้ายเข้าวางกำลังประจำการที่กำลังจะมาถึงและธรรมชาติและรายละเอียดที่เป็นของจริงที่สมจริงที่ถูกใส่เข้าไปในสถานที่ที่เหมือนในเมืองหลายแห่งที่เราเคยไปพื้นที่ฝึกซ้อมช่างมหัศจรรย์จริงๆ The Red Suit 20สภาพพื้นที่ฝึกโจมตีสิ่งก่อสร้างที่พวกเขามีนั้นน่าทึ่งมากฉันคิดอย่างไรกับพื้นที่ฝึกที่นี่ณศูนย์การต่อสู้ซึ่งรับรู้ได้ด้วยประสาทสัมผัสว่าพวกมันช่างมหัศจรรย์จริงๆที่นี่เป็นเช่นนั้นจริงๆพื้นที่ที่จัดเตรียมและเปิดโอกาสให้ทีมอย่างเราฝึกฝนในสภาพแวดล้อมที่คล้ายกันมากกับสิ่งที่เราจะต้องประสบในสถานที่ซึ่งอยู่ห่างไกลทีมของฉันฝึกการลงเชือกเร่งด่วนที่หอโดดจากนั้นก็ย้ายไปบนเฮลิคอปเตอร์มันสนุกเสมอเมื่อคุณลอยขึ้นไปบนอากาศทำการโรยตัวด้วยเชือกกับเฮลิคอปเตอร์สักลำนักบินดีๆสักนายและฝึกฝนสิ่งที่น้อยคนจะได้ทำการฝึกอบรมกับนาวิกโยธินเป็นเรื่องสนุกพวกเขาเหล่านี้ตั้งใจที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่พวกเขาเรียนรู้ได้เร็วพวกเขาทำงานหนักพวกเขารู้ดีว่าเราต้องการให้พวกเขาทำอะไรมันแสดงออกมาในการจู่โจมของพวกเขานั่นเองฉันภูมิใจในสิ่งที่เราทำพี่น้องของฉันในทีมนี้เป็นมนุษย์ที่น่าทึ่งมากมีความสามารถซึ่งทำให้ประหลาดใจความฉลาดอย่างน่าอัศจรรย์และพวกเขาก็มีความสามารถในการปรับตัวสมรรถนะสำคัญของผู้นำที่ทำให้ความเชี่ยวชาญกลายเป็นประโยชน์พร้อมเผชิญปัญหาปรับมุมมองหรือวิธีคิดอยู่เสมอเมื่อต้องเจอกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปสำหรับผู้ชายทุกคนณจุดหนึ่งในชีวิตของเขาพวกเขาได้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่ผลักดันให้พวกเขาอยากทำอะไรมากขึ้นกับศักยภาพที่พวกเขามีสำหรับฉันแล้วช่วงเวลานั้นก็มาถึงแล้วทำไมฉันถึงจะไม่เข้าร่วมหน่วยรบพิเศษหน่วยรบพิเศษดูเหมือนเป็นทางเลือกหน่วยรบพิเศษคือทางเลือกนั้นและฉันคิดว่าหากฉันจะไม่เลือกมันฉันคงคิดว่านั่นคือการทำบาปให้กับตัวเองจริงๆนะก้าวข้ามขีดจำกัดของสิ่งที่ฉันคิดว่าสามารถทำได้ทำให้บรรลุผลตามแรงขับเคลื่อนนั้นที่ฉันเชื่อมั่นผู้ชายทุกคนรู้สึกว่าตนเองถึงขีดสุดของความสามารถของเขาแล้วหากจะถามว่าลักษณะที่เหมือนกันของหน่วยรบพิเศษเป็นอย่างไรนั่นเป็นคำถามที่กว้างมากฉันหมายความว่าคุณได้พบกับผู้คนที่น่าทึ่งที่สุดที่คุณไม่รู้ว่ามีอยู่จริงในเหล่านักรบแห่งนี้ The 7 Special Forces Group Airborne เป็นหน่วยปฏิบัติการของหน่วยรบพิเศษกองทัพบกสหรัฐอเมริกาแรกเริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 1960 ได้รับการจัดระเบียบใหม่จากกรมรบพิเศษที่ 77 ซึ่งประจำการอยู่ที่ฟอร์ตแบรกรัฐ North Carolina ดังที่บางครั้งเรียกว่า 7 Group ได้รับการออกแบบมาเพื่อคำสั่งวางกำลังโดยบรรจุมอบหรือขึ้นสมทบและปฏิบัติภารกิจตามหลักนิยม9แขนงสงครามนอกแบบการช่วยเหลือในการต่อสู้เพื่อความมั่นคงภายในประเทศปฏิบัติการโดยตรงการต่อต้านการก่อกบฏหรือการต่อต้านการก่อความไม่สงบการลาดตระเวนพิเศษลาดตระเวนและเฝ้าตรวจปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายปฏิบัติการข่าวสารต่อต้านการแพร่กระจายอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงและกองกำลังความช่วยเหลือด้านความมั่นคง7 Special Forces
ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการปฏิบัติภารกิจการช่วยเหลือในการต่อสู้เพื่อความมั่นคงภายในของต่างประเทศต่อต้านยาเสพติดและฝึกอบรมให้กับกองทัพของรัฐบาลที่เป็นมิตรในอเมริกาใต้อเมริกากลางและอเมริกาเหนือรวมถึงแคริบเบียน Seven Special Forces เข้าร่วมในปฏิบัติการ Urgent Fury ในเกรนาดาปี 1983 และปฏิบัติการ Just Cause ในปานามาปี 1989 Seven Special Forces Group ได้ถูกส่งเข้าประจำการอย่างหนาแน่นในอิรักและอัฟกานิสถานเช่นเดียวกับ Special Forces Group ทั้งหมดในสงครามต่อต้านการก่อการร้ายและกรมที่ 7 ได้สูญเสียทหารรบพิเศษในสงครามต่อต้านการก่อการร้ายทั่วโลกมากกว่ากรมรบพิเศษอื่นๆพวกเขามีความสามารถในการช่วยเหลือตัวประกันและปฏิบัติการค้นหาและช่วยชีวิตในพื้นที่การรบหากจำเป็นต้องใช้ทักษะนั้นหน่วยนี้เน้นทักษะด้านภาษาวัฒนธรรมและการฝึกอบรมในการทำงานกับกองทหารต่างชาติผู้รับสมัครจะต้องเรียนรู้ภาษาต่างประเทศซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกอบรมและต้องรักษาความรู้เกี่ยวกับความซับซ้อนทางการเมืองเศรษฐกิจและวัฒนธรรมของภูมิภาคที่พวกเขาไปประจำการภารกิจอื่นๆของหน่วยรบพิเศษหรือที่เรียกว่าภารกิจรองได้แก่การค้นหาและช่วยชีวิตในพื้นที่การรบการปราบปรามยาเสพติดการช่วยเหลือตัวประกันความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมการเก็บกู้ทุนระเบิดเพื่อมนุษยธรรมการรักษาสันติภาพและล่าสังหารการตามล่าอาชญากรหรือนักโทษแหกคุกองค์ประกอบอื่นๆของกองบัญชาการปฏิบัติการพิเศษสหรัฐอเมริกา USSOCOM หรือการปฏิบัติงานอื่นๆของรัฐบาลสหรัฐอาจมีความเชี่ยวชาญในภารกิจรองเหล่านี้เช่นกันกรมรบพิเศษดำเนินภารกิจเหล่านี้ผ่านการจัดกลุ่มประเทศออกเป็นทวีปที่มุ่งเน้นภูมิศาสตร์7กลุ่มในฐานะหน่วยปฏิบัติการพิเศษกองกำลังไม่จำเป็นต้องขึ้นการบังคับบัญชาโดยตรงกับผู้บังคับบัญชาในประเทศเหล่านั้นในขณะที่อยู่ในยุทธบริเวณเฟเดอร์หน่วยรบพิเศษอาจรายงานโดยตรงต่อหน่วยบัญชาการรบทางภูมิศาสตร์ USSOCOM หรือหน่วยบังคับบัญชาอื่นๆหน่วยงานกลางสำนักข่าวกรองหน่วยงานข่าวกรองฝ่ายพลเรือนของรัฐบาลกลางสหรัฐศูนย์กิจกรรมพิเศษที่เป็นความลับขั้นสูง The Central Intelligence Agencies CIA Highly Secretive Special Activities Center และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกองปฏิบัติการพิเศษ Special Operations Group รับสมัครคัดเลือกจากหน่วยรบพิเศษของกองทัพบกสหรัฐปฏิบัติการร่วมหน่วยพิเศษของ CIA กองทัพบก Joint CIA Army Special Forces Operations ปฏิบัติการที่ย้อนกลับไปที่หน่วย Military Assistance Command Vietnam Studies and Observations Group หน่วยบัญชาการให้ความช่วยเหลือทางทหารเวียดนามศึกษาและตรวจการในช่วงสงครามเวียดนามและถูกมองว่านี่คือสิ่งเดียวกับสงครามในอัฟกานิสถาน 2011-2021 U.S. Marine Corps Video by Lance Corporal William Shalkey เรียบเรียงและแปลโดย Vernolly Hunter